วัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังมันม่วงนะคะที่นุ่มมากๆนะคะแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะเปิ้ลนวดด้วยมือนะคะวิธีทำไม่ยากค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะเราจะมาปั่นมันม่วงกับไข่นะคะเข้าด้วยกันค่ะใส่มันม่วงลงในโถปั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะจากนั้นนะคะใส่ไข่ลงไปค่ะปิดฝานะคะแล้วนำไปปั่นจนละเอียดดีค่ะนำมันม่วงที่เราปั่นละเอียดดีแล้วนะคะใส่ลงในอ่างผสมค่ะถ้าไม่มีเครื่องปั่นนะคะสามารถใช้กระชอนในการยีมันม่วงให้ละเอียดก็ได้นะคะน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะยีสต์ค่ะผสมให้ยีสต์กระจายตัวแป้งทำขนมปังค่ะจากนั้นนะคะผสมให้หมดผงแป้งค่ะให้ทุกอย่างเข้ากันดีสามารถใช้เครื่องนวดแป้งโดในการนวดแป้งโดได้นะคะถ้าแป้งแห้งไปสามารถเติมนมได้นะคะโดยเติมทีละ1 ช้อนโต๊ะนะคะค่อยๆเติมค่ะจากนั้นนะคะเปิดแป้งค่ะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นอีกนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะตอนนี้นะคะก็นวดจนโดเนี่ยเขาเนียนนุ่มมือดีแล้วนะคะระหว่างที่นวดเนี่ยโดแห้งเติมนมไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะนิดๆนะคะจากนั้นนะคะเราจะรวบให้เป็นก้อนค่ะแล้วพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะชาเร็วอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมาชั่งนะคะแล้วแบ่งขึ้นรูปค่ะไล่ลมให้ดีนะคะเปิ้ลจะแบ่งเป็นก้อนละ24 กรัมนะคะจำนวน16 ก้อนวันนี้จะขึ้นรูปในพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็นพิมพ์แล้วรองด้วยกระดาษair fryer นะคะถ้าชอบก้อนใหญ่ๆจะแบ่งเป็น9 ก้อนก็ได้นะคะเปิ้ลจะทำเป็นแถวละ4 ชิ้นนะคะก็จะแบ่ง16 ก้อนเมื่อแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไล่ลมนะคะจากนั้นเราจะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะเมื่อคลึงเป็นก้อนกลมได้แบบนี้แล้วนะคะวางเรียงบนถาดอบค่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปนะคะวางเรียงลงในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวหรือขึ้นมาจนเกือบจะเต็มพิมพ์เลยนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วเตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำขนมปังเข้าเตาอบนะคะทาด้านบนบางๆด้วยนมให้ทั่วค่ะหลังจากทานมเสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากนะคะจากนั้นด้านบนทาทันทีด้วยนมค่ะเมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะยกออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ